บริษัทมันเป็นตัวเข้ากินแต่หมูเจ้าหอกตัวตัวห้านะตัวตอนนั้นน้องมันจะคือเก้านะครับมันเป็นน้ำมันกระเทียมก็ได้จะลองเฮ็ดก็แล้วนะแล้วก็เขายังเฮ็ดก็ยังคิดมันก็บ่นะบ่ติดแล้วมันก็ไข่เนาะไข่ก็เก้าหลายไข่ก็เก้าอยู่ในนี้ไม่ได้เขาเข้าเอ้าวัวมันมันมันนี่ว่ะมันก็ว่าบีอึ้งนี่ของกระเทียมอย่าไปกินมันเลยไว้ทามือมันติดอีกกันเลยเอาตีมือกินเขาทุกกินเขาอย่างเร็วเลยเอาตัวโคจี้เร็วว่ะเอ้ามันจะแบบมันจะออกดีเอ้าใส่ก็โคจี้เร็วถ้าจะไปกินเลยเนี่ยมึงเอาตัวนั้นไปกินเลยมีสองอันครับคุณงานอันนึงแล้วงานนี้กันสองอันกระตัวบุทันจี้มากับกระไรมันผิดบ้ามันแค่กินข้าวอิ่มแล้วนอนหมกลงไหลเน่าไปการครับมีแต่เขาผ่านตุนออกไปผ่านไปติดตามเนาะว่าจะเจอจิมาบ่การมากับบ่ได้หยังได้แต่อีออกหัวหน้าเพิ่นนอนในถ้ำนุ่มนอนหนาวอันนี้ก็ฝนตกหำดาวนี่มามุงที่เราตีเหรอตกแห้งเพราะเวลาลงตัวที่เย็นเย็นสุด